วันนี้นะคะเราอยากจะกินขนมปังอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยโอ๊ตแล้วก็ใช้สวัสดีค่ะว้าสวัสดีเราสวัสดีค่ะว้าสวัสดีค่ะแม่ๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราอยากจะกินขนมปังแล้วก็ขนมปังเนี่ยถ้าเราไปซื้อกินมันก็จะอาจจะทำให้เราอ้วนได้ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรเข้าไปในนั้นบ้างเพราะฉะนั้นไม่ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยจะมาทำขนมปังจากข้าวโอ๊ตค่ะวันนี้เราเตรียมของพร้อมแล้วมาดูบ้านเราไม่รกด้วยเพราะว่าเราจัดการให้มันเรียบร้อยสวยงามด้านหลังดูให้มันไม่รกไม่เลอะนะเมลินพร้อมทำขนมปังข้าวโอ๊ตหรือยังครับกับไข่1 ฟองครับ กับไข่พร้อมยังครับโอเคพร้อมหลักๆเลยเราจะใช้ข้าวโอ๊ตค่ะตัวข้าวโอ๊ตเหมือนเดิมนะคะที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายเราสามารถดูดซึมน้ำเข้าไปได้เรียกย่อยง่ายมีกากใยเยอะเวลากินเข้าไปมันก็จะพองตัวแล้วก็ทำให้เราอิ่มนานแล้วก็มีกากใยเยอะข้าวโอ๊ตเนี่ยค่ะมีกากใยทั้งหมด 98% เพราะฉะนั้นอะไรที่กินเข้าไปมันก็จะย่อยออกมาหมดเลยแล้วก็อุปกรณ์หลักๆสำคัญวันนี้เนาะนอกจากข้าวโอ๊ตแล้วก็จะมีนี่ค่ะโยเกิร์ตค่ะโยเกิร์ตธรรมชาติไม่มีน้ำตาลนะคะเราก็จะมาใส่เป็นส่วนผสมของขนมปังวันนี้แล้วที่เหลือเนี่ยที่เพิ่มความหวานแล้วก็เพิ่มอะไรเงี้ยเราก็ใช้ตัวเมเปิลไซรัปค่ะอันนี้ตัวจากแคนาดาเลยนะใช่ไหมอร่อยหวานมากแล้วก็ใช้นี่ค่ะลูกเกดในการเพิ่มความหวานแล้วเราไม่ใช้น้ำตาลเหมือนเดิมนะคะเราไม่มีน้ำตาลไม่มียีสต์ครั้งนี้ค่ะโอเคมาไม่ต้องแอบใส่ช็อกโกแลตอร่อยไหมโอเคนะใส่ช็อกโกแลตเลอะเลยไม่ต้องใส่ช็อกโกแลตมามิลานวันนี้อันดับแรกเลยคือเราจะใช้ข้าวโอ๊ตนะคะโรลโอ๊ตอย่างนี้แล้วก็ไปปั่นนะคะซึ่งเราจริงๆแล้วเราปั่นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะได้เป็นแบบผงแป้งข้าวโอ๊ตนี่คือถ้าสมมติว่าใครนะไม่มีเครื่องปั่นที่บ้านก็ไปซื้อแบบพวกโอ๊ตฟลาวก็ได้นะคะมันก็จะเป็นข้าวโอ๊ตแบบ100%แล้วก็ถ้าใครอยากซื้อข้าวโอ๊ตแล้วไปปั่นเองแบบเครื่องปั่นที่บ้านก็ใช้ข้าวโอ๊ตแบบประมาณนี้ได้แล้วก็ไปปั่นให้มันกลายเป็นโอ๊ตฟลาวอย่างนี้เนาะอันนี้จะใช้ทั้งหมดประมาณ450 กรัมหรือว่า3ถ้วยกับอีกประมาณ3ถ้วย2เศษ2 3มาเราจะเริ่มทำกันเลยล้างมือก่อนทำนะครับล้างมือก่อนทำเฮียช่วยล้างมือให้น้องหน่อยครับเมลินเฮียช่วยล้างมือให้450 กรัมนะคะมิลานเราจะมาชั่งกันอันนี้200 กรัมไปก่อนอันนี้ใส่ไปเกินไปหน่อยนิดนึงไม่เป็นไรว้าลานใส่ไปเลยใช้อันนี้ทั้งหมดนะคะตัวแป้งข้าวโอ๊ตนะคะประมาณ250 กรัมหรือว่าใช้ข้าวโอ๊ตปกตินี้ก็ได้450 กรัมพูดผิด450 กรัมแล้วก็ไปปั่นอันนี้กินไม่ได้ลุงกินไม่ได้อันนี้กินได้เอาไว้ทำก่อนลูกเสร็จเรียบร้อยอีกอันนะคะที่จะทำให้ไอตัวแป้งมันแบบน่าจะไปด้วยกันได้ดีก็คือใช้ตัว Quick Oat อันนี้เราใช้ของยี่ห้อเนี้ยเป็นยี่ห้อจากออสเตรเลียซึ่งมันเป็น Quick Oat ตัวนี้ Quick Oat มันแตกต่างไงกับ Roll Oat เนาะ Roll Oat มันคือเป็นเม็ดอย่างนี้เลยไม่ได้ทำการคลุกมาเลยนะคะไม่ได้มีการทำคลุกอันนี้มันคลุกฮาร์ฟมาแล้วก็เวลาเอาไปใส่ในการทำอาหารมันก็จะสุกเร็วขึ้นเนาะอันนี้เข้าไปน้ำร้อนประมาณหรือว่านมร้อนประมาณ 2-3 นาทีก็จะสุกแล้วตัวนี้ต้องใช้การคลุกนานกว่านั้นหรือว่าเอาเข้าไปต้มอะไรเงี้ยเป็น10 นาทีเพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะใช้ทั้งหมด150 กรัมค่ะมิลานใส่เลยโอเคประมาณนี้ก็คือใช้ทั้งหมด150 กรัมหรือถ้าเป็นถ้วยตวงก็ประมาณอยู่ที่1 เศษ 3/4 ถ้วยตวงเนาะอันนี้คือเราก็ได้แล้วตัวเมนอินกรีเดียนที่เราทำทั้งหมดนะคะตัวโอ๊ตใช้ทั้งโรลโอ๊ตแล้วก็โอ๊ตแล้วก็ใช้โอ๊ตตัวนี้นะคะเพื่อให้มันKaput? ฮะ Did it break? You break that โอเคไข่แตก
เสร็จเรียบร้อยนะครับที่เราจะใช้เหมือนเดิมนะครับเพื่อทำให้ขนมปังมันฟูขึ้นมาก็คือใช้ผงฟูหรือเบกกิ้งพาวเดอร์นะคะวันนี้เราใช้เบกกิ้งพาวเดอร์2ช้อนชาแล้วก็ใช้เบกกิ้งโซดานะคะ1ช้อนชาอันนี้ใช้2ช้อนชานะคะประมาณนี้ไม่ต้องคูณเยอะมากนะอันนี้1ผงฟู2ช้อนชาเมลินรอก่อนนี่ไงอันนี้อยู่นี่ไงกินนี่ได้อยู่แล้วก็เบกกิ้งโซดาอีก1ช้อนชา วุ้บหายไปแล้ว อันนี้สิ่งที่มันจะเลิศตรงนี้คือเราจะไม่ได้ใช้นมไม่ได้ใช้อะไรแต่เราจะใช้โยเกิร์ตยี่ห้อนี้เราชอบมากเลยไม่มีใครสนับสนุนเรานะแต่เรากินอยู่ที่บ้านแล้วก็คิดว่าเป็นโยเกิร์ตที่ดีอร่อยกล่องนึงมันจะมี450 กรัมวันนี้จะใช้โยเกิร์ตทั้งหมด500 กรัมหรือครึ่งกิโลนะคะในการทำอันนี้ซึ่งมันก็จะได้1กล่องเต็มๆอร่อยไหมลูก爸爸，So cute. 爸爸，ใส่น้ำตาลเยอะ ไม่ใส่ครับวันนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ๆใส่เยอะๆเลยใส่ช็อกโกแลตด้วย ไม่ใส่ช็อกโกแลตครับนี่โอเคได้ประมาณนี้มาดูเนื้อหน่อยสิช่างกล้อง เนื้อมันก็จะอย่างนี้นะครับ เนื้อได้ประมาณนี้สวยงามเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะใส่นี่ค่ะโยเกิร์ตใส่อันนี้ได้450 กรัมเดี๋ยวเราจะชั่งอีกประมาณแล้วก็ชั่งอีกประมาณ50 กรัมได้ทั้งหมด500 กรัมนะคะโยเกิร์ตในวันนี้โอเคอร่อยไหมอร่อยใส่โยเกิร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะไม่ใช้น้ำตาลนะคะเราจะใช้เมเปิลไซรัปเพิ่มความหวานแล้วก็ใช้ตัวลูกเกดในการเพิ่มความหวานแทนไซรัปวันนี้จะใช้เมเปิลไซรัปประมาณ2ช้อนโต๊ะ1 2ประมาณ3ช้อนโต๊ะโอเคเฮียทำได้ดีมากเลยมาเดี๋ยวเราคนเดี๋ยวแม่ช่วยคนให้มาทีนี้ล้างมือกันเสร็จหรือยังทุกคนล้างมือหรือยังล้างแล้วเดี๋ยวเราจะใช้มือในการปั้นขยำแป๊บหนึ่งขอคนก่อนแป๊บหนึ่งขอมาดูสิครับมัน จะเป็นอย่างนี้แหละครับเดี๋ยวเราจะเริ่มปั้นกันแล้วนะแต่ขอไปเล่นนิดนึงไม่ได้เถอะแม่อันนี้ปกติจะใช้เวลาถ้าสมมติว่าไม่มีลูกเยอะอย่างเงี้ยนะคะมันใช้เวลาเตรียมประมาณแค่ไม่ถึง10 นาทีถ้ามีลูกเยอะมันจะใช้เวลามากกว่านั้นถ้าใช้การตัดต่อเอาเนาะให้มันสั้นๆอะไรลูกนี่อย่างนี้ขึ้นมาแบะเอาไหมนี่แบะนะว้าลืมใส่ลูกเกดมิลานลืมใส่ลูกเกดถ้าสมมติว่าที่บ้านไหนไม่ชอบลูกเกดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะเราใช้เมเปิลไซรัปในการทำให้รสชาติมันหวานอยู่แล้วแล้วก็อันนี้คือบ้านเราพี่นันใส่ลูกเกดอร่อยกว่าป่ะหรือว่าอะไรใส่ไปนิดนึงนะครับเจ้าว่าวคืออะไรลูกครับ Yeah, Papa's here. Wow. มาไว้ตรงนี้โคตรพูดเด็ดมันแตกเมื่อกี้ลืมไข่ค่ะใส่ไข่เป็น1 ฟองมาเริ่มใหม่ติดกันเนาะได้เราไม่ใส่ไข่อันนี้เนื้อมันเริ่มดีแล้วเห็นป่ะแม่ก็ว่าทำไมเนื้อมันถึงมันยังแบบติดกันอยู่เพราะเราลืมไข่นี่เองตลกไหมแมลินตลกเนี่ยนี่ไงจะมึงถ้าใส่ไข่มันก็จะเริ่มหายแล้วเดี๋ยวมิลานแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่ขอยำให้มันไข่เข้ากันก่อนแป๊บเดียวจะได้กินไหมเนี่ยแม่ว่าสูตรนี้มันจะได้เรื่องไหมมิลานได้ไหมเมลินได้เรื่องไหมได้เรื่องนะว้าวลูกว้าวเฮียปั้นปีน
พอแล้วไม่นานอ่า ดิน พอเมลินน้ำหกไอ้ยา Maybe sw- เมลิน น้ำท่วมบ้าน มาลองเช็คแล้วนะคะว่าตัวขนมปังได้หรือยังวิธีการเช็คก็คือให้ใช้ซ่อมหรือใช้ตัวเขาเรียกอะไรนะไม้จิ้มฟันใช่ปะแหลมเนี่ยจิ้มลงไป ถ้ามันดึงขึ้นมาแล้วมันไม่มีอะไรติดซ่อม ไม่มีอะไรติดไม้จิ้มฟันแปลว่าใช้ได้ก็จะลองจิ้มดู มีไหมมีอะไรวะมีเหรอไม่มีหรอกโอ้นิดหน่อยอันนี้เป็นลูกเกดเพราะฉะนั้นตัวเนื้อมันสุกแล้ว เราจะมาชำแหละมันดูว่ามันใช้ได้ไหมโอ้เมลินอยู่ไหนอะเมลัน ข้างบนหลับอยู่ หลับอยู่ไม่หลับ2 ชั่วโมงโอเคเรามาตัดกันดูว่าเนื้อขนมปังเรามันจะเป็นอย่างไรนี่เนื้อขนมปังที่เราได้ก็เป็นประมาณนี้โอ้ใช้ได้อยู่นะอู้น่ากินมากเลยโอเคเราลองชิมนะว่าเนื้อมัน อร่อยจังเลย อร่อยปะอร่อยปะแม่ไม่ได้ใส่เกลือนะ จริงแล้วใส่เกลือด้วยก็ได้อร่อยจริงนะใส่ได้ก็จะมีรสหวานของตัวที่เราใส่เมเปิลไซรัปไปนิดนึงเนาะป้าลองชิมไหมอ่ะให้ลองป้าชิมดู อร่อยจริง เฟกค่ะเฟกนิดนึง โอเค ได้แล้วขนมปังข้าวโอ๊ตสุดแสนอร่อยขนมปังนี้เราก็จะกินเป็นอาหารเช้านะคะแทนที่เราจะไปซื้อขนมปังจากด้านนอกมา เพราะว่าเราถือคอนเซ็ปต์ว่ากินดีมี อ้วน ไม่อ้วนกินดีมีซิกแพคโอเคค่ะ วันนี้ก็เอาสูตรนี้ไปทำกันนะคะสำหรับขนมปังข้าวโอ๊ตนะคะ ก็ได้เนื้อมาประมาณอย่างนี้จากสูตรที่เราทำกันไป รับรองสุขภาพดีนะคะ สิ่งที่จะได้มาก็คืออย่างเงี้ยค่ะน่ากินมากเลยแล้วก็ใครที่ชอบให้ขนมปังมันมีความเค็มนิดนึงเนาะก็สามารถใส่เกลือได้ประมาณ1 ช้อนโต๊ะช้อนชาครึ่ง1 ช้อนแล้วมาเจอกันต่อไปนะคะสำหรับคุณแม่นะคะที่อยากกินดีและมีซิกแพคตอนนี้พิมพ์ได้1 แพ็คแล้วค่ะเราจะมีซิกแพคไปด้วยกันแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบาย ๆขอกดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะครับ